รูเดียสแพ้ทางธาตุแต่ยิงดอกเดียวบินเหมือนกันนะส่วนจินซีก็ชนะทางธาตุยังไงก็ต่อยรูเดียสดอกเดียวบินอยู่แล้วเนาะแล้วฟื้นพลังขึ้นมารูเดียสก็ยังติดดีบัฟด้วยครับนี่เป็นข้อดีเลยนะครับสวัสดีครับมาพบผมไมโครชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่งจัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า8ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับก่อนหน้านี้เราได้ทำการรีวิวเรนเจอร์คู่เทพคูราโบมหาศึกคนเทพ3ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะและมี1ตัวครับที่ดูเก่งกาจมากที่สุดในคนโลโบรอบนี้และพอที่จะต่อยอดไปต่อกันได้นั่นเองเนาะอย่างเจ้าจินซีฮ่องเต้ครับวันนี้เราก็เลยมาทำการรีวิวมันในร่างที่สุดของเขาครับ9ดาวแม็กพรสวรรค์บวก3นะครับแล้วก็ศักยภาพเต็มบวก 2,500 และ P เกือบ100ตอนนี้ P 90แล้วนั่นเองครับเป็นสายไหวพริบธาตุไฟจุดเด่นของเจ้าจินซีฮ่องเต้ตัวนี้หลักๆเลยก็คือตัวเกมให้สเตตัสมาค่อนข้างที่จะสูงครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีให้มาถึง5 ล้าน 2และพลังชีวิตนี่สูงถึง12 ล้านเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าตัวมันนี้น่าจะมีสเตตัสพลังโจมตีและพลังชีวิตเนี่ยสูงสุดของตัวเกมณปัจจุบันแล้วเลยก็ว่าได้นั่นเองนะครับและแค่สเตตัสสูงยังไม่พอนะครับผมสกิลที่2ก็เป็นเอกลักษณ์มากๆครับไม่ว่าจะการทำดาเมจสูงถึง44เท่าพร้อมกับมีป่วนกระเด็นถอยหลังในตัวและมีดีบัฟลดต้านถึง 50% ครับเรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆครับผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้และยิ่งไปกว่านั้นครับระยะสกิลดาเมจที่2นี้เรียกได้ว่ากว้างมากๆถึง999จุดครับซัดตั้งแต่หน้าบ้านเราถึงหน้าบ้านเขากันเลยทีเดียวครับเหมือนกับมาซิลเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับซึ่งมันเหมือนจะดูดีมากๆเมื่อเราอ่านอย่างเดียวแต่พอจับไปใช้งานจริงแล้วพบข้อเสียอย่างมหันต์เลยนั่นเองนะครับข้อแรกเลยก็คือระยะยืนของมันครับ300จุดครับเป็นไหวพริบที่ยืนกลุ่มข้างหน้านั่นเองเนาะเหมือนกับท่านชากะปีที่แล้วเลยเรียกได้ว่าโอกาสยืนรอดน้อยมากๆเลยนั่นเองครับและแค่นั้นยังไม่พอเนาะแทนที่ตัวเกมจะใส่ทางด้านของค่าแฝงชดเชยมาให้มันยืนอยู่รอดปลอดภัยได้และทำดาเมจช่วยทีมได้เป็นอย่างดีกลับกลายเป็นว่าตัวเกมเอาค่าแฝงให้มันน้อยมากๆด้วยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะแฝงหลบสกิลเนาะรวมกระทั่งถึงความเปราะบางในตัวมันเนี่ยความถึกน้อยมากๆเหมือนกันนั่นเองครับทำให้ตัวมันเนี่ยโอกาสได้เข้าตำแหน่งลดน้อยลงไปมากๆครับและยิ่งโอกาสออกสกิลก็น้อยลงไปอีกนั่นเองแล้วทำให้ช่วยทีมได้ยากมากๆนั่นเองนะครับแต่เกมก็คิดมาไว้เรียบร้อยแล้วเขาจึงใส่มาในระบบพรสวรรค์เพื่อชดเชยด้านของค่าแฝงที่มันหายไปโดยเฉพาะพรสวรรค์หลักขั้นที่1นี้ครับผมนั่นคือระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงมากนะครับแต่ไม่ได้การันตีติด 100% โน้ตที่จะทำให้สกิลฝ่ายตรงข้ามที่โจมตีใส่เรนเจอร์ฝั่งเราอย่างเจ้าจินซีนี้นั้นที่ยืนไกลกว่าระยะยืนของมัน 70% นะครับผมจะไร้ผลนั่นเองครับแปลว่าอะไรถ้าแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเรนเจอร์ที่ยืนไกลกว่า 70% ของ300จุดที่จินซียืนก็คือระยะ210จุดเป็นต้นไปของที่ศัตรูยืนนะครับผมจะทำให้สกิลเขาที่ยิงมาใส่เจ้าจินซีเนี่ยมีโอกาสไร้ผลสูงมากนั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นพรสวรรค์ที่สำคัญมากๆหากขาดไปนี่บอกได้เลยจินซีจะมีความอ่อนแอชัดเจนมากๆในการใช้งานนั่นเองนะครับส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2ครับสำหรับการสตาร์นั้นก็ถือว่าช่วยตัวมันได้เป็นอย่างดีทำให้ออกสกิลได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นจากที่ปกติแทบไม่มีโอกาสได้เล่นอยู่แล้วนั่นเองนะครับและพรสวรรค์ขั้นที่3และ4นี้ถือว่าธรรมดาทั่วๆไปปลดก็ได้ไม่ปลดก็ได้ดังนั้นเรนเจอร์นี้บังคับอย่างน้อยเลยนะครับต้องปลดพรสวรรค์ขั้นที่1เป็นอย่างต่ำครับถ้าใครไหว2ขั้นก็ดีโดยเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคยนั่นเองโน้ตแซมมังกรคามปีใหม่ครับพลังโจมตีรวมลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยนอนออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ช่องกลางครับหมวกของรอยหลบสกิลต้านสกิลลดแร่ออปชั่น4เลือกอัปเกรดธาตุปิดท้ายด้วยแว่นขยายของชีองครับหลบสกิลลดแร่และมีเจาะทักษะออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองนะครับและบอกไว้ก่อนเลยว่าแม้เราจะใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้แต่เรื่องความแม่นของมันในร่างไฮเปอร์แสดงให้เห็นไปแล้วในคลิปก่อนนะครับว่าไม่ค่อยแม่นสักเท่าไหร่ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนั่นเองเนาะและจากการที่มันอัพขึ้นในร่าง9ดาวค่าแฝงแม่นยำสกิลในตัวมันจะเพิ่มจาก20เป็น 30% นั่นเองไม่รู้ว่าจะแม่นขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปทดสอบกันเลยนั่นเองนะครับในสเตจหลักกับด่าน408นะครับผมตีกับตัวเขียวกันนิดนึงดูสิว่ายิง999จุดในร่าง9ดาวเนี่ยจะแก้มือร่างไฮเปอร์ที่ความแม่นน้อยไปหน่อยได้หรือเปล่านั่นเองนะครับผมรอคูณ2 1ให้มันเดินมาใกล้เราหน่อย
นะจากนั้นเราปล่อยออกไปเลยครับผมจินซีเตะท่าอย่างรวดเร็วบัฟหน้าป้อมแล้วก็ติดหัวไวโคตรแล้วก็หมัดหยงชุนไปครับผมนี่เป็นไงปล่อยมาเป็นฝูงฝั่งศัตรูโดนไป4ตัวท้วนความแม่นเหมือนเดิมเลยครับผมไม่ต่างกับร่างไฮเปอร์เลยไม่ได้แก้มืออะไรขึ้นเลยนะครับโอ้โหถือว่าธรรมดามากๆนะและตามมาด้วยด่าน444ครับมาเทสเรื่องของความแรงของดาเมจกันนิดนึงเนาะไม่ต้องเทสด่านบอสนกแล้วนะครับยังไงก็เปี้ยงเดียวจอดเหมือนกับร่างไฮเปอร์นั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นบอสห้องแลบล่ะร่างไฮเปอร์ซัดไว้2ทีเนาะร่าง9 ดาวควรจะต้องเหลือทีเดียวหรือเปล่าเพราะว่าเซตัสมันอัปเกรดขึ้นมาและเป็นไงเปรี้ยงเดียวจอดครับผมและจากนั้นขออนุญาตจับมา PVP 1 ต่อ 1โดยเริ่มกันเหมือนเดิมครับใส่ไหวพริบธาตุไฟเสมอทางธาตุกันก่อนอย่างเมกูมินนั่นเองครับใส่โดแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่จอทักษะให้เรียบร้อยปล่อยจินซีออกไปเลยละกันนะครับไม่ต้องเอานูบิตรับจรวดแต่อย่างใดเพราะว่าเรามีอมตะช่วยรับจรวดแล้วและรวมถึงพรสวรรค์ขั้นที่1ด้วยโน้ตที่ทำให้ดาเมจเข้าลดน้อยลงนั่นเองครับแต่ว่าดอกเดียวบิน Explosion เหมือนเดิมครับผมหลบไม่ได้ตายทันทีพรสวรรค์ไม่ทำงานก็ตายทันทีเหมือนกันครับผมแต่หลายๆดอกมันทำงานนั่นเองครับเพราะว่าจินซียังติดบัฟอมตะอะไรอยู่เลยเนาะไม่ได้ถูกล้างออกไปจากสกิลและหมัดยงชุนสวนขึ้นไปก็ดอกเดียวแตกเหมือนกันเอาถือว่าสูสีถ้าผมปล่อยรัวๆนี่ตัวจินซีน่าจะชนะเมกูมินได้อยู่ครับเพราะว่าเรามีความสามารถกันหยุด5 วิด้วยเองครับเรียกได้ว่า 1-1 จินซีได้เปรียบเมกูมินแบบเต็มประตูครับณขณะนี้และยังไงดีครับผมลองปล่อยให้มันเล่นกันไปอีกสักหน่อยละกันนะนี่ครับเดินมากันเป็นขบวนครับผมโอกาสได้เข้าตำแหน่งน้อยหน่อยเนาะทำให้ได้เล่นลำบากกันนิดนึงเนาะเมกูมินมันได้เข้าตำแหน่งก่อนนะครับแล้วก็ Explosion ใส่ก่อนแต่ว่ามีพรสวรรค์ช่วยดูดีขึ้นเยอะเลยครับผมนะและการที่เป็น9 ดาวแม็กช่วยเฉยการตายได้อย่างรวดเร็วครับเพราะว่าปล่อยตัว1 วิณเดือนนี้นั่นเองเนาะก็เลยมีโอกาสชนะสูงมากยิ่งขึ้นในการ PVP 1 ต่อ 1กับเมกูมินครับผมและตาแรกชนะมาได้ครับผมแต่ประเด็นคือเมื่อสักครู่นี้เมกูมินมันไม่ได้ยิงข้ามกลุ่มหลังยังไงล่ะถ้าเปลี่ยนเป็นชีอองที่เป็นดาเมจธาตุไฟเสมอทางค่ากันแต่ยิงข้ามกลุ่มหลังมีสตันด้วยจินซีจะได้เล่นหรือเปล่านั่นเองนะครับใส่เกียร์คล้ายคลึงกันเลยมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะลุยเลยลูกพ่อจินซีไปมาเมื่อกี้นี้แสดงให้เห็นแล้วว่าดูดีขึ้นเยอะนะครับเวลามีพรสวรรค์กับไม่มีพรสวรรค์แล้วก็ร่าง9 ดาวแม็กซ์นั่นเองนะชีอองออกสกิลแล้วยังไงโอ้ตายเลยครับผมแล้วก็เหมือนจะหลบได้ดีขึ้นอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะครับแฝงหลบก็ยังไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะแม้จะเป็นร่าง9 ดาวก็ตามแต่แล้วก็โอ้โหไม่ได้เข้าตำแหน่งเลยครับรอบนี้เพราะว่าโดชิอองข้างกลุ่มหลังแม้จะมีพรสวรรค์ช่วยหักล้างบ้างในบางจังหวะแต่ก็ไม่ไหวจะเคลียร์อยู่ดีครับผมโดนเข้าไปเต็มประตูเมื่อชิอองมากันเป็นฝูงนะถ้าเจอตัวยิงข้ามหลังก็คือโอกาสได้เข้าตำแหน่งน้อยมากๆครับแทบจะไม่ได้สวนเลยก็ว่าได้ถัดมาเจอกับท่าที่เราชนะทางกันบ้านนั่นเองแล้วอย่างธาตุไม้รูเดียสนั่นเองนะครับผมก่อนหน้านี้ในร่างไฮเปอร์เราลองเทสแล้วแต่รูเดียสยำกับสยับยูยี่เลยนะผมจินซีไม่ได้เล่นเลยเนาะแต่รอบนี้เราพัฒนาเป็น9 ดาวแม้แล้วจะมาแก้มือได้หรือเปล่าเมื่อเจอรูเดียสใส่ด้วยนอนและอัปเกรดธาตุเหมือนเดิมเลยปล่อยจินซีออกมาเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวหยุด5 วิแต่อย่างใดเพราะเรามีความสามารถ9 ดาวกันหยุด5 วิแล้วนะแล้วก็คงไม่ปล่อยเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวสั่งตายจะรูเดียสไม่ได้เล่นนะครับแล้วยังไงรูเดียสยิงสว่านมาหลบได้อยู่โอเคยังไงดีผมปล่อยประมาณนี้ละกันดอกเดียวเหมือนจะบินอยู่มีบางตัวรอดสงสัยดาเมจไม่เข้านะครับโดนแต่ใบอย่างเดียวนะยังไงโอเคดอกเดียวบินเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่จะขึ้นพลาดเนาะโอเคมาคราวนี้เราปล่อยรัวได้แล้วเราเห็นความเปราะบางของจินซีแล้วเหมือนเดิมนะครับรูเดียสแพ้ทางธาตุแต่ยิงดอกเดียวบินเหมือนกันนะส่วนจินซีก็ชนะทางธาตุยังไงก็ต่อยรูเดียสดอกเดียวบินอยู่แล้วเนาะแล้วฟื้นพลังขึ้นมารูเดียสก็ยังติดดีบัฟด้วยครับนี่เป็นข้อดีเลยนะครับผมลดต้านยังส่งต่อให้เพื่อนร่วมทีมทันเดเมตต่อได้แม้จินซีจะไม่รอดแล้วก็ตามแต่นะครับผมโอ้โหสุดท้ายแก้มือได้ครับรอบนี้เพราะเราปล่อยตัวเร็วมีสั่งตายนะครับผมลูเดียสไม่ต้องเล่นครับต่อมาจับมาเจอกับท่านางบ้างคราวนี้เราแพ้ทางเต็มประตูอย่างเจ้าคางูระนะครับมีโดยนอนมีอัปเกรดธาตุปล่อยจิซี่ไปเลยนะกดออโต้ให้ด้วยนะครับผมเลสโกบาไหนดูซิคางูระจะสวนจินซีเหมือนตอนร่างไฮเปอร์หรือเปล่ายังไงก็ดอกเดียวบินอยู่แล้วนะเพราะว่าลูเดียสยังยิงดอกเดียวบินเลยนะแต่ว่าผมอยากรู้ว่าจินซีมจะต่อยคางูระเป็นยังไงเนาะไม่ปล่อยเพิ่มแล้วกันอย่าโดนสั่งตายหมดนะครับต่อยได้ไหมได้ต่อยไหมมีโอกาสได้ต่อยไหมจังหวะนี้เหมือนจะไม่มีนะโอ้โหลองปล่อยออโต้รัวๆแล้วกันเผื่อจะสั่งตายช่วยให้มันได้มีโอกาสเข้าตำแหน่งได้เล่นบ้างหยงชุนโดนขัดอีกโดนขัดไม่ได้ออกหมัดขอหมัดหนึ่ง
ขอหมัดหนึ่งได้ไหมโอ้โห300 จุดนี่มันอยู่ไกลเหลือเกินเราไม่ได้เข้าตำแหน่งสักทีแล้วก็โดนขัดจากจรวดด้วยโอ้โหไม่ได้เล่นนะผมจังหวะนี้เห็นแล้วปวดหมองเลยนะแต่ว่าอย่างน้อยร่าง9 ดาวแม็กนะครับโดนจรวดไปก็ยังไม่ตายนะครับผมหมัดหนึ่งไปอุ้ยตายปะวะเมื่อกี้เนี่ยน่าจะตายนะครับเพราะว่าคางูระไม่มีดีบัฟติดหัวน่าจะดอกเดียวบินไปแล้วเมื่อสักครู่นี้โอเคคางูระขึ้นชื่อว่าเปราะบางแล้วมันควรจะต้องตายแม้จะแพ้ทางธาตุมันก็ตามแต่นะครับผมแบบนี้น่าจะตีกันทั้งวันนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเลยยังไงชัดเจนโอเคหมัดเดียวจอดเหมือนกันทั้ง2ฝั่งถัดมาขอจับมาเจอกับสายว่องไวกันบ้างเลยละกันเนาะส่วนบาวร็อกและบอลมืดขอข้ามไปเลยนะครับเพราะว่านั้นก็ถือว่าเป็นท่าเสมอทางกันแล้วก็มีการข้ามกลุ่มหลังอยู่บ้างเหมือนกับการเจอชิอองเนาะผลลัพธ์น่าจะเหมือนกันเองแต่การที่มาเจอกับเจ้าเรมเนี่ยผมอยากรู้ผลลัพธ์ว่าแม้เราจะไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุและตัวเราเนี่ยแพ้ทางธาตุมันอยากจะรู้ว่าความเปราะบางยังเหมือนในร่างไฮเปอร์หรือเปล่าหรือว่ามีความถึกขึ้นหากเจอแบบไม่มีอัปเกรดธาตุเจอแค่ดาเมจN% กับโดนแน่นอนเนี่ยจะรับไหวไหมนั่นเองปล่อยออกมาเลยครับผมปล่อยจะน้อยๆหน่อยนะครับเพราะว่าเรามาให้เรมมันกระทืบเนาะอยากรู้ว่ามันเปราะบางเหมือนเดิมหรือเปล่าแม้จะเป็น9 ดาวนะเรมบัฟไปก่อนจากนั้นโดดขึ้นฟ้าฟาดลงไปทีเดียวบินเหมือนเดิมครับเปราะบางเหมือนเคยนะแล้วยังไงดีครับผมจินซีสวนคืนมาได้ไหมขอสัก1 หมัดเอาอมตะให้ด้วยขอหยงชุนหน่อยออกหมัดไปแล้วอุ้ยไม่ตายครับผมโอ้โหมีบางตัวตายเพราะว่าน่าจะโดนจรวดหรืออะไรไปบางอย่างนะโดนตีปฏิจักรตัวของจินซีหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะพอประกอบกับดาเมจมันก็เลยตายนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ตายแปลว่าดอกเดียวไม่ตายนะหูเรมนี่มันแอบถึกเหมือนกันนะเนี่ยเราลองปล่อยรัวๆสิน่าจะชนะได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเราค่อนข้างได้เปรียบเนาะเรมมันเก่าและเรามีสั่งตายด้วยนะครับหายเรียบเลยแล้วก็999 จุดนี่ทำพิษเรมอยู่นะเอาเรื่องเพราะว่าเลมนี่แอนิเมชันนานนะครับผมกว่าจะลีลากระโดดขึ้นฟ้าเหวี่ยงลูกตุ้มนี่มันใช้เวลาอยู่จินซีมันชาร์จหมัดแล้วต่อยเลยนะครับมันเร็วกว่าแอนิเมชันสกิลมันไวนะเหมาะกับเมตาปัจจุบันเยอะนะครับแล้วยังไงดีโอ้โหเรมถ้าทางจะพ่ายแพ้ซะแล้วครับผมกู้หน้าคืนได้นะจินซีต่อมาจับมาเจอกับว่องไวไฟกันบ้างนะครับอย่างเจ้า Power นั่นเองเนาะเป็นคู่ที่เราอยากจะเห็นมากๆนะครับเพราะ Power สกิลก็ไวยืนก็ไกลนะครับแล้วก็มีความถึกทนพอสมควรหากเราใส่เกียร์เซตเต็มเนาะเราก็ใส่ทั้งโดนแน่นอน N% Damage นะครับมีอัปเกรดธาตุมีเจาะทักษะปล่อยจินซีออกมาเลยครับไหนดูซิว่าต่างฝ่ายต่างดาเมจรุนแรงเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะคนละหมัดแตกเหมือนกันเพียงแต่ว่าจินซีมันยืนใกล้กว่าจะได้เข้าตำแหน่งโอกาสเล่นมันน้อยกว่า Power มันยืนไกลกว่าดาเมจรุนแรงเหมือนกันได้เล่นก่อนนะครับมันก็เลยอาจจะมีโอกาสชนะตัวจินซีมากกว่านั่นเองครับแต่จินซีเวลา1-1มันได้เปรียบตรงที่มันมีสั่งตายการันตีติดถึง 80% เลยนั่นเองครับมันก็เลยอาจจะได้เปรียบตรงจุดนี้ดูซิว่าจะได้ชัยชนะคืนมาบ้างหรือเปล่านะครับผมเหมือนจะสูสีนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกสักหมัดเลยนะครับผมสำหรับจินซีนะแต่เหมือนจะยืนรอดเยอะขึ้นนะครับผมหลบได้ดีขึ้นเนาะไม่ว่าจะจากพรสวรรค์หรือว่าแฝงหลบในตัวที่อาจจะสูงขึ้นเพราะร่าง9 ดาวนั่นเองนะครับโดยรวมเหมือนจะดูดีขึ้นเวลา1-1เนาะต้องวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเล่นเป็นทีมมันจะดูดีขึ้นเหมือนกันไม่รู้เดี๋ยวต้องไปทดสอบต่อตอนนี้เราปล่อยให้ออโต้แล้วลองตีกันไปดูว่าจะสูสีแบบนี้อีกนานไหมหรือว่าจะมีฝ่ายหนึ่งพลิกกลับมาชนะนั่นเองนะครับโอ้โห Power ยังได้เปรียบตรงที่ตีปกติทางคริด้วยนั่นเองนะครับเกือบลืมไปมีบัฟช่วยโนคริหมู่ตีปกติก็รุนแรงด้วยนะครับจินซีนี่กว่าจะได้เข้าตำแหน่งโดนสอยเฮกหมดนะครับส่วนใหญ่จะลดจำนวนได้จากพรีชีพล้วนๆเลยเองเนาะถ้าภาพรวมนี่ Power น่าจะดูดีกว่าเหมือนเคยนะครับจินซีน่าจะได้เปรียบแค่เรื่องความสามารถอย่างเดียวจากนั้นขอเปลี่ยนเป็นสายพลังกันบ้างทดสอบดาเมจกันหน่อยว่าเจ้าช้างที่ถึกในปัจจุบันเนี่ยร่างไฮเปอร์มันเอาไม่ลงในดอกเดียวเนาะพอเป็นร่าง9 ดาวแล้วจินซีจะเอามาลงในดอกเดียวหรือเปล่าใส่หลบ100ต้าน100มาน้องให้จินซีเขากระทืบหน่อยสิโชว์ศักยภาพหน่อยจินซีมาเราให้โอกาสเจ้าแล้วหมัดหยงชุนตายไหมวะไม่แน่ใจเว้ยไม่ปล่อยเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวติดพีชีพดูไม่ออกนะครับโอ้ดอกเดียวไม่ตายนะครับแต่ผมว่า2 ดอกน่าจะแตกอยู่เพราะว่าติดลดต้านนะยังไงดีตายไหมโอ้มันต่อยไม่ค่อยโดนว่ะทุกคนโอ้นะเห็นชัดว่าต่อยไม่ค่อยโดนนะครับก็เลยวัดประสิทธิผลยากนิดนึงนะโอ้โหยังไง
เอาเป็นว่า2ทีแตกโอเคเห็นแตกอยู่นะครับตอนติดรูปดาวบนหัวลำดับถัดมาครับผมเป็นเจ้ายอฟอร์เจอร์ตัวชนเมตาหยุด5วิที่นิยมใช้มากในปัจจุบันนั่นเองเนาะพอสวรรค์ตันนะครับหลบ100ต้าน100พลังชีวิต3จุดเลือดเกือบ500ล้านแต่เราไม่ได้เลือกทางด้านของเฮือกสุดท้ายเนาะเราเลือกเป็นร่างโคลนจะได้เห็นกันชัดๆนั่นเองไหนดูซิว่าเราชนะทางธาตุแบบเต็มๆเนี่ยจะต่อยยอหมัดเดียวจอดเลยหรือเปล่านะครับผมเป็นวันพันแมนหมัดหยงชุนตายไหมไม่ตายครับผมดอกเดียยังติดรูปดาวอยู่ครับต้อง2ทีถึงจะแตกนะครับผมโอ้โหยอนี่มันถือเอาเรื่องเลยว่ะขนาดเจอไฟที่เดเมจหนักที่สุดในปัจจุบันยังเอาไม่ลงนะครับผมแต่ว่าน่าจะเพราะมีบัฟเกาะเลือดด้วยในตัวครับสำหรับเจ้ายอตัวที่ยังไม่ได้บัฟเกาะเลือดและโดนอัดเข้าไปน่าจะหมัดเดียวจอดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวของเจ้านี่มันไม่มีลบบัฟนั่นเองนะครับก็เลยติดตัวของบัฟเกาะเลือดอยู่นั่นเองนะครับยังดอกเดียวไม่เข้าแม้จะมีเจาะทักษะก็ตามแต่นั่นเองนะครับต้อง2ดอกนั่นเองและต่อมาลองดู PP เป็นทีมกันบ้างดีกว่าโดยบนลีกตำนานนี้ทีมตั้งรับที่เราใช้งานครับเป็นทีมหยุด5วิแน่นอนแต่เราเพิ่มเสริมด้วยความชอบอย่างท่านชากาและจินซีเข้ามาภายในทีมครับดูซิว่าตั้งรับเป็นอย่างไรขอยกตัวอย่างเป็นคนญี่ปุ่นคนนี้และการโน้ตทีมที่เขาใช้ก็เป็นหยุด5วิบ้านๆธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมไหนดูซิว่าเขาแพ้เราได้อย่างไรนะครับผมซึ่งทีมเราอย่างที่โชว์กันไปครับมีจินซีโนมีท่านชากานะตามที่ให้เห็นกันนะครับไหนดูซิจินซีจะได้เล่นไหมมาถึงโดนเดเมจหายไปก่อนเลยยังไม่ทันเล่นเลยนะครับแล้วก็บอทกดไอเทมกันนะครับเราก็กดสวนไปยังไม่มีใครได้สู้จริงๆจังๆเลยนะครับผมรอดูกันก่อนจนกระทั่งไอเทมหมดก่อนนะครับโอเคนะสวนไปสวนมาเรากดไอเทมสุดท้ายนะครับเกลี้ยงเรียบร้อยจินซียังไงโดนกระเด็นจากโสมครับผมแล้วยังได้ต่อยหมัดหนึ่งอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ต่อยหมัดหยงชุนนะครับสกิลไม่ได้ออกและหายหมดไปแล้วนะโดนบอสมืดโดนกับปะสอยหายหมดทีมเลยนะครับผมไปพร้อมกับชากะเลยนะครับฝั่งเราก็ใช่ว่าจะปล่อยออกมาได้เยอะก็โดนสวนหายไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่จากตัวของจินซีนะครับน่าจะเป็นบอสมืดอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าก็ยังเหลือเยอะกว่าฝั่งเรานะครับจินซีออกมาใหม่ยังไงโดนกระเด็นจากโสมเมื่อสักครู่นี้แล้วได้ออกสกิลสักนิดนึงไหมเบาล็อกลงตุ้มหนึ่งหายหมดเลยโอ้โหไม่ต้องเทส1-1ด้วยซ้ำอันนี้เห็นชัดมากนะครับว่าดอกเดียวบินเนาะตัวของบอสมือก็ดอกเดียวบินเหมือนกันเมื่อกี้มีติดถุงเงินบ้างเพราะว่าน่าจะไม่โดนดาเมจเนาะโดนแต่ดีบัฟอย่างเดียวนะครับดาเมจไม่โดนพอดีโอ้โหเบาล็อกลงอีกทีหายหมดอีกแล้วนะครับจังหวะนี้หลบไม่ได้ตายทันทีโอ้โหจินซีได้เล่นบ้างไว้เนี่ยหมัดหยงชุนน่ะได้ออกบ้างไหมยังไม่เห็นดาวติดหัวฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับยังไงดีจังหวะนี้หมัดหยงชุนได้ออกหน้าบ้านไหมเมื่อกี้นี้เหมือนจะได้ออกแมยัดหน้าบ้านฮึบได้หมัดหยงชุนมาแล้วครับผมติดรูปดาวหายเยอะอยู่เหมือนกันมีได้เล่นอยู่บ้างครับผมแต่ว่าโอ้โหจะท้ายเกมแล้วนะครับผมผ่านไปครึ่งหนึ่งถึงจะได้เล่นนะครับต้องโดนยัดหน้าบ้านก่อนก็คือเข้าเมตายืนไกลฝั่งตั้งรับนั่นเองเนาะถึงจะมีโอกาสได้สวนบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะโดนทำเกมมาจากกับปะแล้วก็บอสมืดซะมากกว่าที่ทำให้ฝั่งข้ามไม่ได้เล่นเนาะแล้วก็โดนป่วนจากโสมนะครับกระเด็นรัวๆเลยเห็นไหมแล้วก็มีโดนตัวของอะไรนะชื่ออะไรเอนจินนะครับสตันบนหัวเนาะทำให้ไหวพริบไม่ได้เล่นก็เลยโดนดาเมจน้อยลงนะครับก็เลยสะสมกองกำลังแล้วส่วนด้วยเมตายืนไกลได้อยู่นั่นเองนะเพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่เห็นรูปดาวบนหัวอีกเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้ต่อยนะครับโดนรูปดาวอีกแล้วนะครับตอนที่กำลังจะปิดเกมแล้วนะผมท้ายเกมแล้วโอ้โหทั้งเกมต่อย2ทีเกินไปหรือเปล่าครับนะสุดท้ายใจความหลักที่ชนะได้ไม่ได้เกิดขึ้นจากข้างชากะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากจินซีครับผมเป็นเพราะทีมตัวอื่นๆนะผมไม่ว่าจะเป็นกับปะบอสมืดหรืออะไรก็ตามแต่และเดี๋ยวจะหาว่าผมหมิ่นมันเอามาดูคนญี่ปุ่นอีกคนถัดมานะครับผมทีมที่เขาใช้ก็หน้าตาประมาณนี้มีตัวบินด้วยเนาะก็เซตทั่วไปนะครับไหนดูซิเขามาแพ้เราได้อย่างไรนะครับเรายังคงใช้ท่านชากะและจินซีเหมือนเดิมนะปล่อยวิ่งกันออกมาก่อนเลยนะครับผมจินซีอยู่ไหนจินซีอยู่นี่นะชัชกะตามออกมาทีหลังนะครับโอเคพายุกันไปก่อนเนาะยังไม่ทันได้เล่นกันเลยนะยังไงดีกระโดดกันมาแช่แข็งไปก่อนครับยังไม่ได้เล่นเหมือนเดิมนะผมจินซีแตกเรียบร้อยครับผมนะพายุสวนกลับมาจากบอทแล้วยังไงยัดหน้าบ้านจินซีได้เล่นไหมสร้างพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วแช่แข็งให้ด้วยและก็หายหมดโดนมูฟหรือเปล่าโดนกระเด็นด้วยนะครับไม่ได้ออกสกิลไม่ได้เข้าตำแหน่งด้วยซ้ำโอ้โหได้แต่เตะต่อยปกตินะครับจังหวะนี้มาหยงชุนมีติดดาวอยู่บ้างครับผมนะโดนไปน้อยนิดนะครับไม่ได้โดนเยอะแล้วก็ไม่ได้มีอิมแพคกับเกมสักเท่าไหร่เลยส่วนใหญ่จะโดนพาวเวอร์โดนกับป่าโดนบอสนะครับเมื่อกี้มีรูปดาวนิดหน่อยติดบ้างนะครับแต่น้อยมากนะ
ถ้ากับว่าไม่ใช่ใจความหลักที่ทำให้ชนะในแต่ละตานั่นเองเนาะเป็นอย่างนี้ทุกตาเลยนะครับไม่ว่าจะดูตาไหนก็ผลลัพธ์แบบนี้หมดเลยมีโอกาสส่วนช่วยในเกมมีแต่ว่าไม่ได้สร้าง Impact กับเกมขนาดนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ต่อยอะว่าง่ายไม่ได้เข้าตำแหน่งได้เข้าตำแหน่งก็ส่วนใหญ่จะตีธรรมดาซะมากกว่าไม่ได้เตะออกสกิลได้ต่อยออกสกิลเนาะทำให้ไม่ได้เห็นผลลัพธ์การใช้งานสักเท่าไหร่นี่เองส่วนใหญ่จะโดนป่วนจนไม่ได้เล่นซะมากกว่าฉะนั้นมาลองเล่นเองกันบ้างดีกว่าโอ้มีจินซีร่างไฮเปอร์แม็กด้วยเขาจับปั้นมาลองใช้งานกันนะครับและทีมที่เราใช้ก็คล้ายๆเกมตั้งรับเลยมาลองลุยดูครับผมดูซิจะสู้ได้หรือเปล่านั่นเองครับปล่อยไปเลยนะลุยจินซีแบกพี่หน่อยได้ไหมโอเคครับผมไอเทมมากันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวรอสวนเลยนะครับจังหวะนี้ออโต้บาแล้วก็พายุไปเลยครับผมจินซีเป็นไงหมัดหยงชุนไปไหมเมื่อกี้นี้เห็นกระเด็นทั้งทีมน่าจะเป็นโสมมากกว่านะครับยังไงดีจินซีมีรูปดาวไหมเมื่อกี้นี้แวบมีอยู่แต่ว่าตัวเดียวนะครับแต่ว่าจินซีฝั่งเราไม่เหลือเลยว่ะโอ้โหหายเกลี้ยงเลยฝั่งตรงข้ามเข้าเมตายืนไกลหรือเปล่าแบบนี้นะโอ้โหฝั่งเรานี่ติดออกันหน้าบ้านนะครับไม่ได้ออกมาเลยว่ะโดนหยุด5 วิเยอะด้วยนะครับผมมัวจะปล่อยจะจินซีไงโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยครับแบบนี้หมัดหยงชุนสวนกลับไปโดนเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่สะเทือนเลยว่ะนะเรียบร้อยครับผมพ่ายแพ้ไปอีกสัก1 ตาไปรอบนี้เจอแชมเปญมืดด้วยโอ้โหสงสัยยิ่งแล้วใหญ่อะไม่ลองไม่รู้ครับผมมันอาจจะสู้ไหวก็ได้นะเอามารอบนี้ผมจะไม่เน้นที่จินซีแล้วกันเน้นตัวแบกตัวอื่นแล้วกันเนาะตามทีมตั้งรับที่เราโชว์กันไปนะครับเผื่อมันจะชนะได้บ้างนะครับแล้วให้จินซีเป็นตัวเสริมทีมเนาะเอามาออโต้ไปเลยครับโอ้โหรอนนี่มันโคตรปวดเลยนะเนี่ยทีมเรานี่แทบจะไม่ได้เล่นเลยอะปล่อยออกมาหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะครับจังหวะนี้แช่แข็งก่อนเลยบอทมันเหี้ยมโหดอยู่แล้วนะครับยังไงดีหายหมดอยู่อมตะไปโอเคจินซียืนอยู่บ้างนะครับผมแล้วหมัดหยงชุนสวนไปมีตายอยู่บ้างครับผมถ้าปล่อยมาเป็นตัวเสริมผมโอเคเลยนะเพราะว่ามีโอกาสได้เล่นบ้างเหมือนท่านชากะนะครับผมแต่ว่าพอปล่อยมาเป็นตัวหลักเน้นปล่อยเยอะนี่ดูไม่ค่อยช่วยทีมอะไรเท่าไหร่เลยโอ้โหโดนยกลอยมันจะโดนพลิกเกมไหมเนี่ยเขาสร้างกลุ่มหน้าบ้านได้แล้วนะครับผมโดนป่วนยับเลยฝั่งเราเอาแล้วไงแบบนี้จากได้เปรียบกลับเป็นเสียเปรียบทันทีครับผมแค่ตัวของรอนยกลอยตัวเดียวโอ้โหเอาเรื่องเลยเอาไงดีแบบนี้ยอยังยืนค้ำให้อยู่นะแต่ว่าโดนเมตายืนไกลสวนกลับมายังเหลือรอดเยอะอยู่นะผมฝั่งเราโดยเฉพาะจินซีนี่คือยังได้เล่นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราดันไม่ออกเลยว่ะโดนป่วนยับนะครับโดนทั้งตันโดนทั้งกระเด็นจินซีวิ่งมาแล้วผมจังหวะนี้สกิลบัฟอย่างเดียวเลยและโดนป่วนกระเด็นได้ออกไงหมัดหยงชุนปล่อยไปแล้วครับผมหายไปครึ่งทีมโดนอยู่นะครึ่งทีมได้อยู่เหมือนจะได้แค่ยื้อครับผมเรายังได้เปรียบอยู่เต็มประตูนะขณะนี้นะครับเปลี่ยนกลับมาทีมแรกกันหน่อยเอามาแบกกันนิดนึงฝั่งตัวเริ่มลดจำนวนลงแล้วครับผมเราเริ่มสวนขึ้นได้บ้างนะครับสูสีนะสูสีตอนนี้สูสีโอเคได้เปรียบเรียบร้อยแล้วครับผมแบบนี้น่าจะชนะได้โอ้แต่ขืดขึ้นคออยู่เหมือนกันนะผมกว่าจะมาถึงจุดนี้เล่นลำบากมากครับผมถ้าไม่เล่นอาจจะดูดีกว่าหรือเปล่านะบทสรุปการใช้งานเจ้าจินซีฮ่องเต้ในร่างที่สุดของเขานะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่าข้อเสียยังมีเหมือนเดิมไหมก็ยังมีเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมก็คือแฝงหลบเหมือนจะสูงขึ้นในร่าง9 ดาวนะครับแล้วก็จากการที่มันเปราะบางแล้วก็ยังหลบไม่ได้เก่งจ๋ามากนะพอเป็น9 ดาวแม็กปล่อยตัวไว1 วิเนี่ยช่วยชดเชยการตายของมันได้บ้างนะครับผมแล้วก็รวมกระทั่งถึงมีพรสวรรค์ขั้นที่1เนี่ยมาช่วยทำให้มันยืนรอดเข้าตำแหน่งได้มากยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนนั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าถ้าหากคุณอยากให้มันเก่งกาจแบกทีมของคุณได้บ้างสักเล็กน้อยนะคุณต้องปั้น9 ดาวแม็กคือเงื่อนไข1เงื่อนไขที่2คือคุณอย่างน้อยต้องมีปลดพรสวรรค์ขั้นที่1ครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ขั้นที่2ได้จะดีมากๆนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดมาก็คือใส่เกียร์เซตเต็มเมตาครับปล่อยตัวไว2 จุดลดแร่3 จุดมีจอดรักษามีอัปเกรดท่านเองเนาะถ้าไม่สุดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่เห็นประสิทธิภาพแบบที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้แน่นอนนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าหลีกเพชรลงไปเนี่ยใช้แบบธรรมดาทั่วๆไปก็ยังพอรับได้อยู่แต่ถ้าขึ้นมาสเตอร์เมื่อไหร่ต้องแบบนี้เท่านั้นครับมันถึงจะเห็นการแบกทีมนั่นเองซึ่งพอเห็นแบบนี้แล้วหลายคนน่าจะถามกันต่อว่าพี่แล้วแบบนี้จำเป็นต้องหามาติด ID หรือเปล่าผมก็ยังยืนยันคำตอบเดิมเหมือนกับร่างไฮเปอร์ที่เราทดสอบกันไปนะครับว่า should have เท่านั้นนะครับผมไม่ได้ need to have หรือว่า must have แต่อย่างใดเนาะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งระดับหนึ่งแล้วหาคุณใส่สุดให้มันได้แต่ถ้าคุณใส่สุดไม่ได้มันก็อาจจะไม่ได้เก่งมากมายขนาดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชอบล้วนๆเลยครับที่จะเปิดในรอบนี้เ
เองเนาะอยากจะข้ามก็ได้เช่นเดียวกันหรือใครที่เป็น ID ใหม่ๆยังไม่มีเรนเจอร์ใช้เนี่ยแนะนำว่าเปิดได้ก็เปิดนะครับเผื่อเอามาใช้งานไปก่อนได้นั่นเองนะครับดีกว่าไม่มีเรนเจอร์จะใช้เลยนั่นเองและถ้าหากอยากจะให้มันเปล่งประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแนะนำว่าภายทีมควรจะต้องมีตัวป่วนเยอะๆเนาะเพื่อส่งเสริมให้จินซีมันมีโอกาสได้เล่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย